สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยหัวข้อต่อเนื่องเกี่ยวกับ SRIOV นะครับผมจะมาคุยเพิ่มเติมให้ฟังว่าทำไมเราต้องใช้ SRIOV บนระบบ Virtualization นะแล้วก็แน่นอนว่าคลิปนี้จะมีข้อมูลดีๆที่จะทำให้ฟังแล้วนะครับเอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานใช้ในชีวิตงานองค์กรเราได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าพวกเราพร้อมแล้วก็รับฟังได้เลยแต่ก่อนที่จะเข้ารับฟังนะครับผมฝากนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยกด subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับฝากพวกเราสามารถที่จะเข้ามาเจอกด subscribe หรือมันจะขึ้น follow ก็มีนะบางทีขึ้น follow ก็มีก็กด follow นะครับแต่จะขอบคุณมากนะครับกด subscribe กด follow หรือใครเองนะเห็นว่าสิ่งที่พี่รักทำเองเนี่ยมีประโยชน์กับพวกเราก็อย่าลืมนะครับกดจอยเริ่มต้นที่เดือนละ50 บาทครับนะวันละบาทกว่าๆนะครับก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งในการที่จะช่วยซัพพอร์ตให้ช่อง IT แบบที่พี่ทำนี้นะครับซึ่งก็เอาความรู้ประสบการณ์เนี่ยมาเล่ามาฝากให้พวกเรานะครับก็ฝากพวกเราด้วยนะครับและขอบคุณคนที่สนับสนุนผมอยู่แล้วนะครับที่มีเป็นเหล่าแฟนพันธุ์แท้เป็นสาวก Tech Adopt หลายท่านเลยผมขอบคุณมากจากใจนะครับบุญกุศลใดๆที่เกี่ยวกับวิทยาทานที่ผมทำก็ขอให้คืนสู่พวกเราทุกคนที่ซัพพอร์ตที่สนับสนุนตรงนี้ครับหรือใครจะเป็น VVIP ก็ได้นะครับ VVIP 750 บาทต่อเดือนขอบคุณล่วงหน้านะครับสำหรับท่านที่เข้ามากด Subscribe ก็ขอบคุณและขอบคุณมากๆสำหรับการจอยช่อง Tech Adopt นะครับโอเคเรามาคุยกันต่อแล้วกันนะครับครั้งก่อนนะครับครั้งก่อนที่คุยในหัวข้อนี้นะครับที่คุยในหัวข้อนี้ได้มาคุยให้ฟังถึงอรรถประโยชน์ถึงที่มาที่ไปของ SRIOV นะครับซึ่งแน่นอน SRIOV มันย่อมาจาก Single Root Input Output Virtualization นะครับปกติแล้วขอทวนนิดนึงนะปกติแล้วเรามี Network Card นะครับซึ่งเสียบบน PCI Express หรืออุปกรณ์อื่นๆที่เสียบบนเทคโนโลยี PCI Express ปัจจุบันเป็น PCI Express เวอร์ชัน5แบนด์วิดต์ก็โคตรสูงเวอร์ชัน4ก็สูงแล้วนะเวอร์ชัน5สูงกว่าเยอะมากพอดีผมไม่ได้เอาข้อมูลรายงานมาว่าสปีดอัพของ PCI Express เวอร์ชัน5เป็นเท่าไหร่นะในโอกาสหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับแต่แบนด์วิดต์ความเร็วมันเยอะขึ้นเยอะและเน็ตเวิร์กนะครับทำไมมันต้องเร็วขึ้นก็เทคโนโลยีต่างๆในการ transfer ข้อมูล CPU มันก็เร็วขึ้น Memory bus มันก็เยอะขึ้นใช่ไหมครับ 4,800 5,000 กว่าแล้วมั้งปัจจุบันนะครับ DDR5 RAM bus มันก็เยอะขึ้นนะครับดังนั้นทุกอย่างเร็วแล้วนะครับอะไรก็ตามที่จะเชื่อมต่อกับระบบสมัยใหม่ผ่าน PCI Express มันต้องเร็ว PCI Express ก็ต้องขยายความสามารถของตัวเองออกไปทั้งแบนด์วิดต์ทั้ง throughput ถูกไหมครับให้รองรับอัตรา transfer rate ของ Data ที่มันเยอะขึ้นรวมทั้งเพื่อให้การประมวลผลมันเร็วด้วยเช่นเดียวกันนั่นแหละนะพอแบบเดิมเนี่ยมันมีการ์ดที่เป็นฟิสิกอลอยู่บางทีเราซื้อการ์ดเน็ตเวิร์กที่เป็น100 กิกเราเริ่มต้นที่10 กิกนะครับ SRIOV รองรับเน็ตเวิร์กไม่ใช่ทุกรุ่นจะเปิดได้เน็ตเวิร์ก1 กิกไม่มีอยู่แล้วนะเน็ตเวิร์ก1 กิกไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่เน็ตเวิร์กที่เป็นเน็ตเวิร์ก10 กิกนะครับต้องไปเช็คว่ารองรับ SRIOV แล้วมันจะมีใน Data Sheet นั่นแหละเข้าใจใช่ไหมครับพวกเราสามารถเช็คจาก Data Sheet นะครับมันอาจจะระบุว่าอย่างครั้งที่แล้วผมให้ดู Network Function Virtual Function ที่เปิด SRIOV ของ Network 10 กิกขนาดเป็น LAN Base หรือจะเป็น Fiber Optic นะครับ Base นะ128 Virtual Function นะครับแต่ VMware เองเนี่ย Default เปิดที่8 Virtual Function นะครับเทคโนโลยี SRIOV อย่างที่บอกนะมันเอามาช่วยในแง่ของการลดการประมวลผลของ CPU ช่วยลด workload ตรงนี้ไปและในขณะเดียวกันนะครับมันก็ยังมีประโยชน์ในแง่ของถ้าคุณต้องการที่จะใช้เน็ตเวิร์กความเร็วสูงจำนวนเยอะๆแต่คุณไม่ต้องซื้อการ์ดฟิสิกอลเยอะๆนะครับคุณต้องการให้ VM Gate ของคุณสามารถสื่อสารที่ความเร็วมากกว่า10 กิกอย่างเช่นเป็น25 กิก40 กิก100 กิก200 กิก
นะครับ driver ของ VMware driver ของ virtualization ปกติมันทำไม่ได้เพราะมันจะไม่เห็นแต่เมื่อไหร่ก็ตามเปิด SRIOV มันจะเป็นลักษณะของ pass to device เข้าไปนะครับจาก physical ทะลุเข้าไปถึง virtual เลยนะครับแต่ถ้าเปิด pass to ธรรมดามันจะเป็นการ mapping 1 ต่อ 1ซึ่งหมายความว่า physical NIC ของเรามี2 physical network card นะครับสมมติ25กิกเนี่ยคุณก็ใช้ได้แค่2ในแบบ pass to แต่พอเป็นเทคโนโลยี SRIOV นะครับมันสามารถแตก physical port เป็น virtual function ได้เป็น virtual function ได้นะครับนั่นแหละที่พี่จะอธิบายให้ฟังเดี๋ยวเรามาดูนะจากการอธิบายประกอบจริงๆนี่แหละประกอบจริงๆนี่แหละโจทย์ก็คือว่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะครับใช้เน็ตเวิร์กของ virtualization แบบปกติอยู่ในละ edit setting แบบปกตินะเรา add network ใช่ไหมครับเรา add network มาเราจะมี driver adapter type ไม่ใช่ driver adapter type ของ VMware หรือของแบรนด์ที่เราใช้งานอยู่จะเป็นนูฮันิกมันก็จะมี adapter type มันจะวิ่งอย่างเช่นถ้า e 1000 e เล็กมันจะวิ่งที่1กิกนะครับถ้า VMnet ปุ๊บมันจะวิ่งที่10กิก10กิก internal port นะครับต่อให้ข้างนอกเนี่ยคุณต่อเป็นพอร์ต1กิกถ้าคุณใช้ driver ถ้าคุณใช้ adapter type แบบ VMnet นะครับ network adapter ที่อยู่บน virtualization อยู่บน VMgate ของคุณจะเห็นอะไรเห็น1กิกหรือ10กิก10กิกนะครับมันจะมีข้อดีเวลาที่เราใช้ adapter type แบบ10กิกซึ่งถ้าเซิร์ฟเวอร์มันมีหลายเครื่องที่อยู่ใน virtualization environment เนี่ยมันจะวิ่งที่10กิกเพราะมันจะใช้ vSwitch internal vSwitch นะวิ่งคุยกันนะครับแต่เมื่อไหร่วิ่งออกไปข้างนอกนะครับถ้าเน็ตเวิร์กข้างนอกคุณไม่ใช่10กิกมันเป็น1กิกมันก็จะต้องถูกจัดการ calculate ระหว่าง VMware วิ่งผ่าน physical ทะลุออกไปข้างนอกพวกเราเข้าใจใช่ไหมครับนั่นแหละนะครับโดยปกตินะเราจะมี network physical LAN เนี่ยเป็น1กิก10กิกใช่ไหมครับแล้วเราใช้งาน VMware กันเนี่ยนะต่อให้เราใช้ physical NIC 1กิกถ้าเราเลือก adapter type นะเอาใหม่นะถ้าเราใช้ physical port LAN เป็น1กิกนะครับถ้าเราเลือก adapter type เป็น e 1000 e มันจะเห็น1กิกเหมือน physical เลยแต่นะครับ physical LAN NIC ของเราเนี่ยเป็น1กิกแต่ว่าเราใช้ VMnet 3เนี่ยมันจะเห็นเป็น10กิกทันทีนะครับลง VMware True หน่อยถ้าเป็น Windows เวอร์ชันใหม่ๆไม่ต้องลงถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆลงนะครับก็จะเห็นเป็น10กิกแต่10กิกเนี่ยภายใต้ vSwitch ข้างในนะครับแล้วถ้าสมมติเน็ตเวิร์กข้างนอกของเราเป็น10กิกนะครับก็ต้องไปเซต Jumbo Frame ไปเซต MTU ให้เหมาะสมถูกต้องก็จะได้แบนด์วิดท์ที่เป็น10กิกนั่นแหละนะครับจะสังเกตได้ว่า Adapter Type มันมี3แบบนะครับถ้าคุณไม่มี SRIOV Part 2คุณก็จะจบด้วย1กิกและ10กิกแค่นั้นใช้ได้แค่นั้นนะครับถ้าคุณโจทย์ก็คือแล้วถ้าคุณมีเน็ตเวิร์ก25กิกล่ะโจทย์เริ่มมาและคุณต้องการที่จะ transfer ข้อมูลจากข้างในระบบ VMware ระบบ Hypervisor ของคุณเป็นค่าใดก็ตามด้วยความเร็วที่สูงกว่า10กิกทำยังไงโจทย์คือถ้าคุณต้องการให้ VMgate ตัวนี้นะครับให้ VMgate ตัวนี้ส่งข้อมูลความเร็วที่มากกว่า10กิกทำอย่างไรมันจำเป็นจะต้องมี SRIOV Pass 2จำเป็นจะต้องมี SRIOV Pass 2ดังนั้นเวลาคุณทำเช่นนั้นคุณต้องเลือก Network Adapter ที่มันรองรับ SRIOV
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูซีนาริโอของผมนะครับซีนาริโอของพี่นะลืมตัวนี้ไปก่อนนะครับซีนาริโอของพี่ก็คือว่าพี่จะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ 3 ตัวคือ test sriov 1 test ขีด sriov 2นะมีขีดเหมือนกันนะครับพี่จะเขียนกำกับว่า100 กิก100 กิกเห็นไหมครับแน่นอนว่าถ้าเราใช้อะแดปเตอร์ของ VMware ปกติไม่มีทางจะวิ่งความเร็วได้100 กิกไม่มีทางที่จะวิ่ง100 กิกจากข้างในออกไปอย่างข้างนอกได้อย่างแน่นอนข้างนอกก็ต้องมี Network Switch ที่เป็น100 กิกต่อเข้ากับ ESX host ของเราถูกไหมครับแน่นอนก็ต้องมีต่อออกไปข้างนอกและมีการ performance tuning optimize อย่างเช่น MTU optimize เพื่อให้มันได้เฟรมที่มันส่งด้วยความเร็วสูงให้พวกเราเข้าใจนะครับดังนั้นตัวอย่างนะครับเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้มีอะแดปเตอร์อะไรบ้างให้พวกเราดูนะครับมีฮาร์ดแวร์อะไรบ้างนะครับเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้มีเมลานอกนะครับนี่ครับเรามี Mellanox Connect X6 นะครับ DX ซึ่งเป็น Network Ethernet 100 กิกผมกำลังพูดถึงตรงนี้นะครับเราก็ทำการเปิดแน่นอนว่า Network Adapter 100 กิกนี้มันจะเชื่อมต่อสาย Network 100 กิกแบบ Copper หรือ Active Optic ก็ได้ไปยังสวิตช์100 กิกที่มีอยู่เพื่อให้พอร์ตมันออนแล้วเสร็จปุ๊บก็ทำการเปิด sriov อย่างเงี้ยผมเปิดไว้8 maximum default ของ VMware คือ8ดังนั้นเราจะต้องเปิดแค่8เราเปิดมากกว่า8ได้ไหมต้องไปปรับค่าพารามิเตอร์ใน VMware ก็ค่อนข้างซับซ้อนต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ยิ่งเปิดมากมันจะมีข้อน่ากังวลเหมือนกันก็คือเนื่องจากมันจะถูก fix memory ปกติอย่างที่เคยอธิบายว่า virtualization technology memory มันเป็นแบบบอลลูนการจัดการแบบบอลลูนนะครับมันสามารถที่จะใช้ memory over ได้ใช้ memory ดึงกันไปดึงกันมาถ้าสมมติว่า assign ให้อีกเครื่องหนึ่งแต่เครื่องหนึ่งใช้นิดเดียวอย่างเงี้ยมันจะถูกดึงมาอีกเครื่องที่จำเป็นต้องใช้ก่อนอย่างเงี้ยแต่พอเป็นแบบนี้มันจะถูกติ๊ก fix memory นะครับดังนั้น physical memory ก็ต้องถูกดีไซน์ให้มีอย่างเพียงพอเหลือนะครับอันนี้ก็เราสามารถที่จะดีไซน์ไว้นะครับนะครับเนื่องจากมันทำเป็น virtual อย่างเช่น8กับ8นะครับสมมี2 interface ก็16แสดงว่า VM guest ทั้งหมดนะครับที่จะใช้ network แบบ100 กิกได้ตอนนี้แทนที่จะมีแค่2เครื่องได้8นะครับ8บวก8ก็16เครื่อง16 virtual machine ถ้า assign เครื่องละ1 virtual interface นะครับ sriov เนี่ย part 2เนี่ย1 interface เข้าไปแต่ละเครื่องจะได้เท่ากับ16เลยนะครับดังนั้นเนี่ยพอเช็คเสร็จปุ๊บเรามาดู network ของเรา physical network เช็คนะครับอันนี้คือเห็นไหมพวกเราเห็นใช่ไหมครับว่าแสนนะครับแสนเมกก็คือ100 กิกนี่แหละแสนเมกะบิตเปอร์เซกคือ100 กิก full duplex ก็คือการ์ด3การ์ด4เนี่ยเป็น1การ์ด100 กิกนะครับ driver ก็นี่ครับ NMXL โทษที NML X5 core นะครับอันนี้รองรับ driver 100 กิกจริงๆอาจจะถึง200 กิกนะครับต้องไปดูนะแล้วแต่รุ่นนะครับมันยืดหยุ่นตามอุปกรณ์นะครับก็สังเกตว่าจริงๆไอ้นิก5นิก6ของผมเนี่ยมันเป็นเน็ตเวิร์ก10 กิกนะเบสทีแต่พอดีเสียบสายที่เป็น1 กิกมันก็ออโต้นิโกชิเอตใช่ไหมครับเห็น1 กิกนะครับดังนั้น1 กิกจะสังเกตว่า VM เมื่อกี้ที่ผมบอกต่อให้ใส่ VMNet มันจะเห็น10 กิกข้างในแต่เวลามันออกมาข้างนอกมันก็จะใช้ทราฟฟิกได้สูงสุด1 กิกนั่นแหละmaximum 1 กิกนั่นแหละอันนี้เรียบเรียงเคียงให้ดูนะครับโอเค
ทีนี้กลับมานะซีนาริโอในการที่จะเล่าให้ฟังคืออย่างนี้ครับสมมุติว่านะครับเซิร์ฟเวอร์1เซิร์ฟเวอร์2ตัวนี้นะครับมันจะต้องเชื่อมต่อดึงข้อมูลประมวลผล100กิกนะครับพอดีผมก็จำลอง NAS มาอันนี้คือ TrueNAS TrueNAS นี้มีอินเทอร์เฟซ100กิกอยู่ TrueNAS นี้นะครับมีอินเทอร์เฟซ100กิกอยู่นะมีอินเทอร์เฟซ100กิกอยู่เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้บริการเซิร์ฟเวอร์2ตัวนี้นะครับเพื่อจะให้บริการเซิร์ฟเวอร์2ตัวนี้ที่วิ่งเข้ามาใช้ TrueNAS เนี่ย100กิกนะครับหรือติ้งต่างว่าเซิร์ฟเวอร์2ตัวนี้นะครับใช้ SILV Network 100กิกแล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งอาจจะเป็น Physical Server ที่มี Network 100กิกอินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อสวิตช์100กิกนะครับแล้วทำเป็น TrueNAS 100กิกนะครับเพื่อให้มันเวลามันวิ่งนะที่จะส่งข้อมูลกันมันวิ่งด้วยความเร็วสูงเป็นต้นแต่เคสนี้ผมไม่ได้มีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นฟิสิกอลอยู่ข้างนอกแต่ว่าเราจำลองสถานการณ์ให้คล้ายๆกันเดี๋ยวเราเปิด NAT ก่อนนะครับเครื่องนี้คอนฟิกอะไรบ้างนะครับเครื่องนี้มีเรื่อง Memory เรื่อง Disk แล้วก็ให้มาดูเห็นไหมครับ SRLV Part 2นะครับ Physical Function ใช้ MAC address นี้นะครับใช้ MAC address นี้นะครับเราบูตขึ้นนะรอให้เขาบูตนะครับส่วนอีกที่เหลือเป็น Windows Server นะครับเป็น Windows Server ดูในตัว Interface มี2ขาหนึ่งก็เป็น VMNet นะครับขาหนึ่งเป็น SRLV เห็นไหมครับ MAC address เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยนะเห็นไหมครับ MAC address เดียวกันทำไมใช้ได้ก็เป็น SRLV ถึงใช้ได้ผมออนนะครับเสร็จปุ๊บเครื่องนี้เมื่อกี้ที่ผมออนอะไรไปนะผมออน2ไปใช่ไหมครับเพราะว่าเปิดที่2ก่อนมันอยู่ข้างบนทีนี้ผมมาเปิด SIV 1นะครับมาดูเราดีไซน์มี2อินเทอร์เฟซนี้เอาไว้ปะทะกับหรือเอาไว้รองรับการใช้งานกับ User หรือส่วนอินเทอร์เฟซนี้เอาไว้คุยกันหลังบ้านนะครับเสมือนกับ Cluster Network แต่นี่เป็น Storage Network เห็นไหมครับ MAC address เดียวกันนะครับก็เดี๋ยว power on นะจุด30นะครับเป็นจุด30นะ30เข้าจากเครื่องผมไม่ได้สินะครับมันเน็ตเวิร์คคนละวงนะเน็ตเวิร์คคนละวงอันนี้นะครับเป็นขาอินเทอร์เฟซของเน็ตเวิร์ก100กิกดังนั้นเครื่องผมไม่ได้อยู่ในวง100กิกอยู่แล้วนะครับเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปแบบอีกแบบหนึ่งที่พอเราแยกเน็ตเวิร์กขาที่เป็นคลัสเตอร์หรือขาที่เป็นหลังบ้านเป็นฟรีแลนด์อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราซีเคียวมากขึ้นนะครับไม่ยุ่งกันกับข้างนอกไม่มีใครแอนเครื่องไหนสามารถเข้าถึงได้นะอันนี้ก็เดี๋ยวล็อกอินเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ SRIOV 1ล็อกอินเข้าไปเลยโอเคพอเราล็อกอินเข้าไปนะครับล็อกอินเข้าไปผมจะให้ดู Network Adapter นะครับเดี๋ยวนะไอ้นี่มี3เหรอเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะครับเช็คนิดนึงนี่มี Virtual Switch Pro มา
เรามี2นะครับหลักๆเลยคือ1คือ2นะครับสังเกตไว้ครับ adapter type VMnet นะครับมันจะวิ่ง10 กิกข้างนอกวิ่ง1 กิกใช่ไหมครับที่ผมให้ดูอินเทอร์เฟซเมื่อกี้ข้างนอกวิ่ง1 กิกแต่ driver adapter นี้วิ่ง10 กิกถ้า VM ระหว่าง VM คุยกันก็จะได้อานิสงส์จากเรื่องนี้เหมือนกันพอมันวิ่ง internal bandwidth ภายใต้ vSwitch นะครับซึ่งเอาห้องจริงผมเองก็ไม่ได้นะครับไปจับทราฟฟิกหรือความเร็วนะก็ต้องบอกงั้นแต่ด้วยอานิสงส์ตรงนี้ถ้า internal คุยกับ internal มันเร็วอยู่แล้วนะครับมันคุยบนแทบจะบน memory อยู่แล้วนะครับเรามาดูตรงนี้ฮะเห็นไหมครับพวกเราอยากให้พวกเราร้องโอ้นะครับต้องเล่าอย่างนี้ครับว่า network 100 กิกบน Windows นะครับเน็ตเวิร์ก100 กิกบน Windows เนี่ยหาโอกาสชมยากนี่ครับพี่รักทำให้ดูนะครับอันนี้เอาไว้ทำอะไรอันนี้เป็น VM Switch นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ามาได้ยังไง Hyper อันนี้ V Switch ของ Hyper-V ประธานโทษนะครับ V Switch ของ Hyper-V เครื่องนี้เป็น Hyper-V ไม่ได้แปลกที่โผล่มาลืมไปว่าทำอะไรไว้นะครับเครื่องนี้เป็น Hyper-V นะครับสำหรับเน็ตเวิร์ก100 กิกพี่เอาไว้ทำอะไรนี่ครับไอสกัตซี่นี่ครับจะสังเกตไหมครับว่าเราใช้ 10.10.10.30 ซึ่งมันคือ TrueNAT นี่ครับต้องเข้าจากข้างใน TrueNAT นี่ต้องเข้าจากข้างในมา.30จะเข้าได้เลยนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเข้าได้เลยนะครับก็เห็นเน็ตเวิร์กวิ่ง100 กิกเบสเห็นไหมครับ TrueNAT รองรับเน็ตเวิร์ก100 กิกเดี๋ยวในครั้งต่อไปจะมาแนะนำวิธีการ deploy TrueNAT ที่มันรองรับเน็ตเวิร์กสูงๆนะครับ100 กิกเคสนี้ก็นะถ้าเราต้องการระบบใดๆก็ตามที่มันเป็น high throughput นะครับ low latency network ที่เป็น network ความเร็วสูงนะครับ40 กิกนะครับ56 กิกถ้าเป็น InfiniBand 56 กิกเนาะนะครับ40 กิก100 กิก200 กิก400 กิกนะครับเทคโนโลยีถ้าใช้บน virtualization เทคโนโลยีที่จะรองรับให้มันใช้งานได้เห็นเหมือนกับใช้ physical cardนะครับจริงๆมันก็เหมือน physical แต่ physical ถูกแตกเป็น physical function นะครับควบคุมเรื่อง control plane นะแต่ว่า virtual function ควบคุม data plane มันจะแยกกันทำงานนะครับก็คือเอา SRLV นี่แหละมาตอบสนองมาตอบโจทย์นะครับดังนั้นเนี่ยพอเราใช้ตรงนี้เสร็จนะครับก็จะสังเกตว่านะนี่ครับเรามาดูตรงนี้อันนี้เป็นติ้งต่างซีนาริโอให้พวกเราดูนะจะได้เห็นภาพนะครับอันนี้เป็น NAS นะครับ Drive E ตรงนี้ Hyper-V Data Store เนี่ยเป็น NAS นะเป็น NAS ซึ่งเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้ผ่านเน็ตเวิร์ก100 กิก NAS วิ่ง100 กิกเป็นไงฮะอารูฮาราอลังการเหลือเกินนะครับแลบนี้ก็ทำแลบให้ดูนะครับนะซึ่งถ้าเราเปิด Hyper-V บนเครื่องนี้ Hyper-V Manager บนเครื่องนี้พอดียังไม่ได้ทำ Hyper-V อะไรนะครับเนี่ย Hyper-V 1นะครับถ้าเรา New Virtual Machine อย่างเงี้ยมันก็จะเก็บไว้ที่ IDE โดย Default Configuration ตอน Deployment นะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็นอะไร Store Virtual ถ้าเราทำนะครับ Test นะครับเดี๋ยวนะครับขอดูกันนะ
configuration นี่ไม่เปลี่ยนฮะแต่ว่าถ้าเราต้องการเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนมาเก็บที่ Direct E นั่นแหละปกติทำตอนที่ set up เนี่ย by default กำหนด Direct E ไว้แล้วนะแต่ก็ช่างเถอะครับมันเป็นเรื่องไส้ในของ Hyper-V เดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เรื่องของ Hyper-V นะครับแต่ scenario เนี้ยผมยังไม่ได้สร้าง VM Gate ใดๆทั้งสิ้นแต่เครื่องที่1ใช่ไหมครับเครื่องที่1นะให้พวกเราดูนะ Drive E ใช่ไหมครับเดี๋ยวผม Drive E ตรงเนี้ยผมบอกว่า Drive SRIOV 1 SRIOV 1ไม่ได้ทดสอบสปีดตรงนะเดี๋ยวจะสอนให้ดูว่า Scenario คือเรามาใช้กับแซนพอเราไปอีกเครื่องนึงเครื่องที่2อันนี้เป็น SRLV 2นะครับเครื่องเทสนะฮะพวกเราก็ไปที่ Drive E ได้เลยเดี๋ยวนะเมื่อกี้เขียนไว้ไหนอะ ก็ถ้าเช็คดูก็จะเห็นไฟล์ทั้ง2ฝั่งนะครับทั้ง2เครื่องอันนี้ SRLV 1นะครับเห็นไหมครับก็เนื่องจากว่ามันเป็น Share Storage มันเป็น Share Column นะครับซึ่งดึงมาจากTrueNAS นะครับซึ่งมี100 กิกอินเทอร์เฟซนะครับแต่ผมเองเนี่ยไม่ได้เทสนะครับแลบนี้ไม่ได้มามีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะบอกว่าเทสเรื่องแบบ100 กิกอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาหาวิธีว่าจะเทสยังไงจำลองยังไงให้ดูแล้วกันนะครับแต่ก็โดยสรุปว่าในการที่เราเองเนี่ยจะใช้ SRLV กรณีที่เราจะใช้กันนั่นก็คือกรณีที่เราต้องการให้ระบบ VM Guest นะครับซึ่งอยู่ใน VMware อยู่ในสภาพแวดล้อม Virtualization อยู่บน Nutanix อยู่บน Proxmox หรืออยู่บน KVM ได้ใช้ NIC นะครับที่มีความเร็วมากกว่า10 กิก25 กิกนะครับ40 กิกหรือ100 กิกหรือมากกว่าได้หนทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เราสามารถใช้และได้พัดได้ throughput เยอะๆตามฟิสิกอลข้างนอกนั่นก็คือการเปิด SRIOV นั่นเองนะครับแลบนี้พยายามที่จะสื่อสารให้ฟังแบบนั้นนะครับแล้วก็ทำตัวอย่างให้ดูเป็นคร่าวๆว่านะเน็ตเวิร์กบน Virtualization ก็สามารถที่จะวิ่งแบบความเร็วสูงเป็น100 กิก200 กิกนะครับเชื่อมต่อออกไปข้างนอกได้นะครับข้างนอกก็ต้องมีเน็ตเวิร์กสวิตช์ที่เป็น10 กิกหรือ25 กิกหรือ100 กิกในกรณีนี้ก็ต้องมีสวิตช์ที่มีพอร์ต100 กิกนะครับที่จะจิ้มไปยัง storage ที่เป็นอาจจะเป็น iSCSI storage ที่มีอินเทอร์เฟซ100 กิก Ethernet ก็ได้ก็จะทำให้เราได้ performance วิ่งตรงจาก VM Gate ทะลุ100 กิกไปยัง storage ที่เป็น100 กิกก็ได้มีวิธีเดียวเท่านั้นครับที่จะทำอย่างนี้ได้นะครับเพื่อนๆฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับได้ความรู้และได้สาระดีถูกไหมครับพี่ฝากด้วยว่าอย่าลืมนะว่ามีคนเข้ามาดูช่อง Tech Adopt เยอะมากนะครับเยอะมากแล้วก็กดนะครับไลฟ์นิดเดียวนะครับก็อยากจะให้พวกเราช่วยกดไลค์คลิปเพื่อจะดันคลิปให้คนอื่นได้เห็นด้วยให้ต่างประเทศให้ยูทูบเบอร์ต่างประเทศเห็นด้วยยูทูบเบอร์ต่างประเทศมันก็มาดูยูทูบเบอร์หรือคนที่เข้าบริโภค YouTube ก็มาดูช่องพี่รักเยอะครับต่างประเทศถ้าดูจากระบบหลังบ้านนะครับก็เขาก็ได้ประโยชน์ก็เหมือนกับเราฟังภาษาอังกฤษหรือฟังภาษาอินเดียไม่ทันเงี้ยแต่เราดูรูปรู้เรื่องก็จะทำให้เราได้แนวทางเช่นเดียวกันนะครับกดไลค์นะครับพวกเราชอบกดไลค์นะครับไม่ชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าตรงใจว่าคอนเทนต์ที่พี่ทำเนี่ยมันโหดีมากเลยครับพี่สนับสนุนมาได้เลยครับเริ่มตั้งแต่เป็นTech Adopt ที่เป็นสาวก Tech Adopt หรือ
คุณจะเป็นเรามีอะไรบ้างนะ นี่ผมยังจำไม่ได้เลยนี่ครับเราแฟนพันธุ์แท้สาวกนะครับเราแฟนพันธุ์แท้ก่อนก็ได้นะครับไม่เดือดร้อนอะไรก็รบกวนด้วยจะเป็นสาวกก็ได้จะเป็น VVIP ก็ได้นะครับคนที่เป็นเมมเบอร์นะครับตั้งแต่เราแฟนพันธุ์แท้ขึ้นไปนะครับมีคำถามมีอะไรต่างๆเนี่ยพี่ก็จะรีสปอนส์อย่างรวดเร็วนะครับเสนอหัวข้ออะไรให้ทำคลิปพี่ก็จะพยายามแอคชั่นเร็วนะครับกว่าคนที่เข้ามาสอบถามที่ไม่ได้เป็นจอยเมมเบอร์นะครับไม่ได้ซับสไครเบอร์นี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับเพราะพี่เห็นอยู่ในระบบอยู่แล้วนะก็ต้องให้คนที่เขาซัพพอร์ตทางช่องก่อนแล้วกันนะครับแต่แน่นอนว่าเนื้อหาสาระที่ผมทำก็เผื่อแผ่ทุกคนนะครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่ติดตามกันขอบคุณที่เข้ามาจอยเป็นเมมเบอร์ Tech Adopt คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ